ตบตูดได้เอ้ยขามเชี่ยอะไรอันนี้งั้นทุกคนเราจะมาเต้นกันนะคะย่อเอาละเราจะเล่นเป็นคนแทนเตะเชี่ยใครติดไฟวะเอาเลยนะคะเราจะมาเต้นกันให้ดูแล้วก็เล่นมันก่อนอีแมวเวนไม่เลี้ยงมันก็ได้เนี่ยแอบมองเขายักตัวเองรักจะตบหน้ามึงไงสัตว์โอ้ยเชี่ยนี่มาก่อนอันนี้ครับอยู่ไหนน้อยจะมายังน้อยกูจะอาบน้ำอะไรเหรอฉันไปละปิดประตูให้ด้วยปิดยังไงไม่สนิทต้องปิดให้สนิทเข้าใจไหมเอาแดกแม่งแดกหนูเป็นเด็กเลียเท้าสันตีนยำเว้ยอร่อยไหมวะหน้าเลยคือขำเชี่ยอะไรเนี่ยเพื่อนเนี่ยไปตกกระโดดตกเลยไอวิลลี่เขาทำไงวะมีหีมั้งฮะไหนหีวะไหนหีกูอยากเห็นหีพอมึงไงซัดเอาละวันนี้สวัสดีครับเล็บโอ้ยอยากกินเล็บเห็นแล้วอยากกินโอ้ยอยากกินโอ้ยพอได้ยังเอาละนะครับวันนี้เราจะเล่นลูกบอลกันไปแล้วครับโอ้ยมาดิมาดิวะมาดิน้องซาโบสู้ตายมาดิดอกทองน้องซาโบไม่กลัวมากี่ลูกก็ได้เอาละมาปีแล้วนะอุ้ยจับจูขอหน่อยขอดิขอร้องนะไปละโอ้วันนี้ผมมาถ่ายทอดสดทางหน้าอากาศพร้อมกับแมลงวันตัวหนึ่งนะครับวันนี้โอ้ยเชี่ยไอ้แมลงวันไม่ดีอะไรใช่ไหมขออีดอกแมวอีเชี่ยแต่ขอวินเงี้ยจับนี่แม่โอ้ยเหี้ยอะไรวะโอ้ยแมวเลยแย่สู้เลยสู้จัดไปมวยขาวน้ำซาโบเชียร์อยู่สู้เลยมวยขาวตบหน้าตบซ้ายเอาเลยตบซ้ายตบขวาเอายัดตูดเลยเอาจับมันมาเลยสู้ตายวัวขาวเอาไป300 นัดเอาไปเลย300 ล้านเอาไปพันกลวยจะบวกกระโดดไม่ทิ้งกำลังนอนอยู่นอนอยู่ไม่เอานอนอยู่เฮ้ยใครถ่ายอะไรอยู่ตรงนี้วะอะไรใครเปิดเพลงโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยลาซาโบเองวันนี้นะครับผมจะมาการรีวิวม้าอย่างถูกวิธีเดี๋ยวก็เราจะขี่ม้าว้าวเฮ้ยใจเย็นแลบเจ้าของม้านี่ขายเนี่ยแลบอะไรครับผมเศร้าจืดวันนี้วิดีโอใหม่ออกมาแล้วกูต้องดูคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโปเกมอนที่ซ่อนเป็นตุ๊ดไอ้เหี้ยต้องดูอย่างด่วนคลิปมันเข้าทำไงดีว่าจะเข้ายังไงดีนี่แน่โอ้ยเชี่ยตกเข้าไม่ทันจะกระโดดไปทางนู้นเพื่ออย่างไปให้ถูกวิธีแล้วค่อยตกถังขยะโอ้หุ่นสาวเซ็กซี่ดีนะเนี่ยติดกล้องหน่อยขอติดกล้องหน่อยไม่ได้ติดกล้องนานเลยสวัสดีครับผมชื่อภูชื่อกายอันนี้ผมจะมาเล่นมุกคิดเต่านี่แหละต่อยแม่งพี่กายทำอะไรอยู่วะโอ้ยเชี่ยเด็กเว้นโอ้ยถุงเว้นลาอะไรเนี่ยรีโมทตกชิบหายแล้วขอแดกน้ำแทนตกเอามาไม่เฮ้ยจะทำตกแล้วกูเด็กกูจะจ้องกล้องนะครับเราจะทำแกล้งให้ตกกันนะครับอะไรเนี่ยมาบ้านหน้าบ้านเรา
ในห้องน้ำเราเฮ้ยจะออกไหมออกให้ได้จะออกต้องออกไม่ยอมง่ายๆจะต้องตัวนั้นสิน่ารักสุดเลยเกน่ารักอ้าวสวัสดีครับผมจันไรแมนน่ารักผู้ที่น่ารักที่สุดตอนนี้ผมมาดูพี่ภูเขาเล่นเกมอยู่โอ้พี่ภูสนุกมากเฮ้ยอย่าจะนอนเด็กเวรคุยอย่าให้รู้นะจับได้ถ้าเมื่อไหร่จับได้นะมึงว้ายดอกทองว่าอย่าตีกูอย่าตีหน้ากูไม่เอาอย่าไม่เอาไม่เล่นด้วยไม่เอาอย่าเฮ้ยใครขำตรงนี้เดี๋ยวกูตบหน้าคว่ำเฮ้ยหลีกไปทีละนี่แน่ทีละต้องให้กูปี้ไม่เอาไม่ให้ปี้โอ้ยคลิปนี้มันก็จะดูว่าก็คลิปอื่นไอ้ป๋อมันทำอะไรวะไอ้ป๋อยึดกับไอ้พี่เล็กโอ้โหจัดไปเลยครับโอ้โหจัดไปดูต่อไปขอเรียนคำเยี่ยอะไรกูจะดูหนังโป๊โอ้ยมาแรงครั้งนี้มาแรงเนี่ยไปสัตว์โอ้ยเล่นด้วยอุ้ยอีเมลสู้จิวเฮ้ยอะไรไปอะไรเนี่ยแดกไหมเฮ้ยแดกได้ไหมของกูตอนนี้มันกลายเป็นของกูตัวนี้กูจะแดกให้หมดตอนคริสต์มาสเว้ยโอ้จะฉลองคริสต์มาสสักหน่อยต้นเสือกล้มเฉยๆเลยเฮ้ยสวัสดีครับผมสปีดแมนเด็กตายซะเชี่ยอะไรกูยังไม่ตายตายก็ได้งอเป็นไงแม่ผมตายแล้วครับทุกคนอย่าเข้าไปข้างในนี้จังผมจะเข้าไปได้ไหมทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันเฮ้ยแล้วกูจะออกไงเฮ้ยช่วยด้วยผมออกไม่ได้เฮ้ยไม่เอาอย่าบ่นเจ้าของดอกอีดอกเจ้าของกูอยากออกหน่อยเฮ้ยอย่ามึงคิดว่ามึงเทพเหรอมึงดูจากกูรู้เส้าลิ้นกูคือเส้าลิ้นแมนกูคือเส้าลิ้นรู้จักมาเรียนมาจากค่ายกังฟูแลกช็อกโกแลตโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัวแลอันนี้ก็ห้ามกูอุ้ยเฮียขี้แตกขี้เล่นเกมกดตรงนี้ให้หน่อยกดเร็วกดดีมากครับเร็วไปตรงนั้นนั่นแหละครับวันนี้นะครับเราจะขับรถไปที่หน้าปากซอยครับฉันขับรถด้วยโอเคตอนนี้แล้วนะครับอะไรน้องซาโบจะมายืนน้องซาโบตัวสีส้มนะอย่ามองเป็นตัวเฮี้ยเฮ้ยมึงถ่ายทำไมสัตว์ถ่ายหาพ่องควายขอจูบหน่อยไม่จูบอีดอกขอจูบอะไรรู้สึกเหมือนมีอะไรข้างหลังหันไปดูหน่อยเฮ้ยเงาเหรอเอาดิเงาเหรอไอ้สัตว์เงาเหรอนี่มึงดูกูเทพปะล่ะไอ้สัตว์เอาเปล่าเฮ้ยดอกโอ้ยเอายาวผมยาวครับไงอยู่นี่หน่อยเฮ้ยสัตว์กัดมั่งเลยช็อตแรงแล้วกูช็อตแอนเชียนเขารู้จักไหมไม่มีใครอยู่ในบ้านมันขโมยต้องขโมยไม่มีกล้องวงจรปิดเปิดโอ้กางเกงในผู้หญิงโอ้โหน่ารักมากล้วงเอาออกไม่เป็นเฮ้ยเอาออกไม่ได้เดี๋ยวมีคนเห็นกางเกงในแม่เฮ้ยชิปหายแล้วตากล้องเชี่ยแล้วผมไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแค่อยากเห็นอะไรอย่างหนึ่งนะครับต้องเป็นสิ่งที่มีค่าแบบเนี่ยเฮ้ยนี่แน่มาสิ
เอ้ยนี่แน่เฮ้ยนี่กำลังหนุกเลยกำลังหนุกเอ้ยไม่ทันว่ะเฮ้ยนี่อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยย้ำไอ้มังหาพ่องเนี่ยเงาโอ้เวผมเป็นคนรักความสบายเพราะผมนั่นขี้เกียจอะไรไม่เอาจะนอนมึงอย่าเรียกกูไม่นักกระโดดตบนี่เนี่ยยังไม่ตายนะยังไม่เอาอะไรเช้ากี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยคันปิดประตูด้วยไปถ่ายโอ้ยคันเฮ้ยคันจริงๆเฮ้ยของคันได้ไหมครับแม่นี่เฮ้ยพ่อขอคันด้วยนี่ผมคันแล้วเอาละสวัสดีครับเหมือนเมืองไทยนะคะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีครับผมคือมิสเตอร์ไก่แมนวันนี้มิสเตอร์ไก่แมนจะมาโอ้คลิปนี้โอ้โหต้องถอยเลยเฮ้ยย่อโอ้โหแม่จ๋าอะไรเหรออยากกินน้ำหิวน้ำเรียอร่อยเลยกูที่นี่มึงอย่าขอแดกก่อนอย่ามาถ่ายมองซ้ายมองขวามองซ้ายโย่เอาขวาซ้ายห้ามดีเฮ้เชียเฮ้ได้เฮ้ฮาราเฮ้โย่เจ็ดใจว่าเชียไอ้เหี้ยโย่งานซีโยฮาซีโยเฮ้โยขอนวดหน่อยเดี๋ยวผมนวดให้นะครับพี่โซล่าได้เลยค่ะน้องกายผมนวดให้นะครับพี่โซล่าได้เลยค่ะน้องกายเฮ้ยซาจังอยากเข้ามาเฮ้ยกูอยากเข้ามาเฮียนี่มันโปรเกนจิเฮ้ยอะไรเฮ้ยตบแม่งไม่มีอะไรทำโดนแกล้งอยู่ประจำหายใจไม่ออกอย่ามาขำเลยแถวนี้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกโอ้ยบึงงาเอาดิกูเป็นงูเรียนเป็นกังฟูเรียนมาจากวัดเซาหลินฟังไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้เรื่องผมไม่เอาโดนน้ำผมโดนน้ำแล้วเฮ้ยเลือดขึ้นไหมล่ะเฮ้ยตัวเปียกลื่นกันไปลื่นมันลื่นมากๆอะไรนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเนี่ยสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมหน้าตาโบและหน้ารักก่อนอื่นบ๊ายบาย